ร้านเค้กสไตล์เกาหลีนะคะแขกรับเชิญที่แบบน่ารักสไตล์เกาหลีเนี่ยนะคะมาร่วมด้วยกับเราแต่วันนี้ค่ะชื่อจิ๋วนะคะเขาเรียกว่าอะไรครีมค่ะอันนี้ก็คือไข่เค้กหรือไข่เราใช่ไหมที่ทานไม่ได้แต่ว่าน่ารักของพวกเราที่ของฝากมาให้วันนี้นะคะแล้วก็อยู่ที่ร้านเล็กๆคาเฟ่นะคะร้านนี้นะคะเขาก็จะเป็นร้านเค้กสไตล์เกาหลีนะคะที่ช่วงนี้แบบกำลังฮิตมากๆเลยก็จะมีเค้กหลายรูปแบบที่แบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยความที่ร้านนะคะเป็นร้านเค้กสไตล์เกาหลีนะคะเราก็เลยจะมีแขกรับเชิญที่แบบน่ารักสไตล์เกาหลีอย่างเงี้ยนะคะมาร่วมด้วยกับเราภายในร้านนะคะนอกจากเขาจะขายเค้กที่แบบสำเร็จรูปแล้วเขาก็จะมีให้เราทำเค้กด้วยเดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะว่าด้านในเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวก็ไปพบกับแขกรับเชิญพิเศษของเราด้วยว่าเขาจะน่ารักขนาดไหนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแล้วก็พบกันค่ะกับน้องจิ๋วค่ะยังไงก็เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวก่อนนะคะวันนี้ค่ะชื่อจิ๋วนะคะก็ไอจีนี้เลยปิ๊งไอจีติ๊กต็อกก็ไอจีติ๊กต็อกก็ได้เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเค้กที่เราทำจะเป็นยังไงแล้วก็ขั้นตอนการทำเค้กจะเป็นยังไงนะคะก็ได้มาแล้วนะคะเค้กแล้วก็อันนี้เราสั่งมาล่วงหน้านะคะเดี๋ยวรีจะขึ้นรายละเอียดให้ดูว่าขั้นตอนการสั่งของเขาก็จะมีให้เลือกแบบทรงเค้กขนาดเค้กแล้วก็ต่างๆแล้วอันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรครีมค่ะอันนี้ก็คือแบบครีมแต่งหน้าเค้กนะคะเราก็เลือกแบบสีแม่สีเพราะว่าเราเป็นคนแบบจานในย่านนี้เราก็เลยเลือกสีแบบสดใสมาที่จานแบบตรงว่าใครที่เป็นจิตรกรเราสามารถตกแต่งเพิ่มได้เป็นจิตเวชทำได้ไหมอันนี้คืออะไรไว้ปาดหน้าปาดหน้าเค้กได้แล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูของตกแต่งท็อปปิ้งกันนะคะไปค่ะเนี่ยค่ะเขาก็จะมีแบบท็อปปิ้งให้เลือกเยอะมากๆเลยแล้วเขามีมุมด้วยใส่เค้กหรือใส่เราใส่เราเนี่ยก็จะเป็นแบบเรียกว่าอะไรของที่ทานไม่ได้แต่ว่าน่ารักส่วนของมันก็จะเป็นของที่แบบทานได้แล้วก็น่ารักเหมือนกันแล้วก็เสร็จแล้วนะคะเค้กของพวกเราน่ารักไม่ไหวดูวันนี้ที่แบบชวนจิ๋วมาแต่งหน้าเค้กอะค่ะก็ไม่ใช่แค่แบบเราอยากจะมาแนะนำนางแต่ด้วยแบบว่าเป็นวันเกิดของน้องด้วยก็เลยแบบที่เบอร์เดย์กับเค้กที่น้องและเราร่วมกันทำใช่ที่เบอร์เดย์นั่นสินะคะขอให้มีความสุขมากๆค่ะเย้ๆขอบคุณค่ะขอเลยและวันนี้ก็ยังไม่หมดมีของฝากมาให้เครื่องเลเซอร์กำจัดขนคือฉันอะไปเดินงานที่พารากอนมาแล้วก็เห็นก็เลยนึกถึงแกแล้วก็บอกกับว่าวันเกิดแกด้วยเนี่ยก็เลยแบบซื้อมาให้ก็เห็นว่าทำงานหนักออกกองต่างจังหวัดมันก็ไม่มีเวลาดูแลตัวเองก็เลยเนี่ยเอาเครื่องนี้มาให้มันเป็นเครื่องไร้สายแบบลองเปิดใช้ดูคำสั่งการใช้มันก็ง่ายมากๆเขาก็มีเจลมาให้ด้วยนะเครื่องดูดีมันมีหมวดให้เลือกมีอีกเนี่ยมีเฉพาะส่วนแล้วมีหน้าใสด้วยเนี่ยเวลาที่แบบแกไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยก็มันก็พกง่ายเพราะว่ามันเป็นเครื่องแบบไม่ต้องวุ่นวายกับสายอะไรเงี้ยเครื่องก็จะมีแบบกำจัดขนลดสิวยิงเฉพาะส่วนหน้าใสลดรอยอะไรเงี้ยมีเยอะก็ลองไปเลือกหมวดดูได้เดี๋ยวจะไปลองใช้อันนี้มันของเจลลี่สกินเพราะว่าไปเดินในงานมาแล้วก็เจอก็เลยแบบนึกถึงเพราะมันเกิดน้องพอดีขอบคุณค่ะขอบคุณเหมือนกันนะคะที่วันนี้มาร่วมทำกิจกรรมเราก็เป็นการฉลองวันเกิดให้น้องไปด้วยในตัวด้วยเค้กที่น้องทำเองกับเราใช่มันสวยมันน่ารักนะเพราะมันเป็นสิ่งที่เราทำเองแล้วก็สำหรับของขวัญนะคะก็ให้น้องได้ไปดูแลตัวเองเนาะไม่สนใจเค้กแล้วค่ะเฮ้ยน้องปัดตบเค้กวะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่าอร่อยไหมแม่น้องจะน่ารักเหมาะกับน้องนะด้วย
เค้กรสวานิลาเขาก็แซมแบบครีมมาด้วย ซึ่งตัวขนมปังก็แบบนิ่มนะอร่อยอ่ะ มีสามชั้นปะ มีสามชั้นเหมือนกรุงเรา ตัวแม้ว่าหน้าตามันจะแบบไม่น่ารักแต่มันน่ารักสำหรับเราเป็นคนทำ มันอร่อย ค่ะแล้วก็ยังไงก็ฝากน้องจิ๋วไว้ด้วยนะคะ กับช่องทางของน้องก็จะมี IG TikTok ที่น้องเล่นส่วนใหญ่นะคะ แต่ ก็ บนต้นติ๊ก ฝากร้านเล็กๆคาเฟ่ไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบอยากมาทำในวันว่างเหมือนเราสองคนนี่ก็มาทำกันได้นะคะ จะทำหน้ารักหรืออะไรก็ถ่ายรูปแชร์โชว์เราได้ ไปแล้วค่ะ